การทำภาพซ้อนหรือว่า Overlay ใน CapCut เวอร์ชัน PC จะทำอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน PC อีกแล้วครับเพื่อนๆหลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับว่าการทำ Overlay หรือว่าภาพซ้อนใน CapCut PC จะทำอย่างไรต้องเริ่มต้นแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆทำครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับอันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับก็ให้ไปกดที่ตรงคำว่านำเข้านะครับจากนั้นก็ไปเลือกไฟล์ที่เพื่อนๆต้องการนำมาใส่ในการตัดต่อนะครับในนี้ผมก็จะรวมทั้งวิดีโอแล้วก็รูปภาพนั่นเองเนาะเสร็จแล้วกดคำว่านำเข้าก็จะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการตัดต่อก็เหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆก็ดึงคลิปวิดีโอที่เป็นเมนหลักนะครับเอามาใส่ในไทม์ไลน์ซะก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยายนิดหนึ่งเนาะจากนั้นในคลิปนี้ผมต้องการอยากจะให้มีภาพซ้อนเข้ามาโดยเป็นแถบด้านตรงนี้นะครับเหมือนกันในคลิปที่ผมทำอยู่แล้วผมก็แค่กดค้างแล้วก็ดึงมาซ้อนด้านบนนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นภาพซ้อนหรือว่า Overlay นั่นเองเนาะจากนั้นเราก็จัดการดึงนะครับให้มันเท่ากันกับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆไปเลยประมาณนี้อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของการทำ Overlay หรือภาพซ้อนนะครับเพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะเพิ่มสัดส่วนอื่นสมมติเป็นโลโก้ช่องของตัวเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาจัดฝั่งข้างในนี้นะครับได้อยากจะให้อยู่ซ้ายหรือขวาก็ว่ากันไปเนาะอันนี้คือคอนเซปต์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทดลองดูนะครับว่าใน CapCut เวอร์ชัน PC เนี่ยสามารถใส่ภาพซ้อนหรือว่า Overlay ได้มากน้อยเพียงใดนั่นเองครับและในคลิปนี้นะครับผมก็ทำภาพเอาไว้แล้วนะครับประมาณ30ภาพนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่นะครับหรือว่าซ้อน Overlay นั่นเองเนาะผมเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับผมก็ไปนำเข้าภาพมาก่อนนะครับ30ภาพก็ลากคุมทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วก็นำเข้าไปเลยก็จะเป็นไฟล์1 ถึง 30ตรงนี้นั่นเองแต่ว่าคลิปหลักเนี่ยผมอยากจะให้เป็นสีดำนะครับผมก็จะไปที่คำว่า library นะครับแล้วก็เลือกเป็นสีดำมาใส่จากนั้นผมก็ขยายหน่อยเพื่อให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นจากนั้นผมก็กลับไปที่ภายในเครื่องนะครับเราก็จะมาเริ่มใส่ overlay หรือว่าภาพซ้อนกันนะครับก็ดึงลงมาใส่ลักษณะแบบนี้นะครับพอเพื่อนๆดึงใส่แล้วนะครับในส่วนของวิดีโอพื้นฐานตรงนี้เพื่อนๆเลื่อนลงไปนะครับจะมีบอกว่าเลเยอร์1อยู่ทันทีนะครับต่อไปเราก็เอาอันที่2ลงไปแล้วก็เลื่อนลงไปสังเกตนะครับก็มีเลเยอร์2ขึ้นมาทันทีทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใส่ได้สักประมาณกี่เลเยอร์นะครับเยอะแล้วนะครับ28 29 3030ไฟล์ที่ผมทำมาก็สามารถที่จะเอามาเพิ่มได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตรงวิดีโอหมวดหมู่ของวิดีโอแล้วก็พื้นฐานนะครับเขาก็จะบอกว่าในนี้มีกี่เลเยอร์นั่นเองครับเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนลงดูได้นะครับมีตั้ง30เลเยอร์แต่ถ้ามีคำถามถัดไปว่าจะใส่เพิ่มได้อีกหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองกันครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นในส่วนของวิดีโอนะครับผมก็นำเข้ามาก่อนละกันจากนั้นก็ไปที่วิดีโอเลยนะครับสมมุติเป็นวิดีโอนี้เราก็ลองดึงมาใส่31ก็ยังใส่ได้นะครับก็ใส่ไปได้เรื่อยๆนะครับรู้สึกตอนที่ผมทำเนี่ยผมลองทำถึงแค่40เลเยอร์ผมก็ว่ามันเยอะแล้วเนาะซึ่งในคลิปนี้ผมขอทดสอบแค่34เลเยอร์ผมก็มองว่ามันเยอะมากๆแล้วนั่นเองครับเพื่อนๆเคยใช้เลเยอร์สูงสุดกี่เลเยอร์ยังไงลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการใช้งานในส่วนของการใส่ภาพซ้อนหรือว่า Overlay ใน CapCut เวอร์ชัน PC ง่ายใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆก็แค่ลากลงแถมลากได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ตอบคำถามเพื่อนๆที่ได้สอบถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน PC แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกด
กระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ